ทักทายวันทำงานนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะฝนตกทั้งวันเลยนะคะแต่ภาพบรรยากาศที่ถ่ายให้เห็นนี้ต่อหน้าเพื่อนๆนี้คือสวยมากๆบอกได้เลยนะคะเพื่อนๆว่าชอบมากๆเลยสะพานนี้นะคะชอบมากๆเลยสะพานแนวนี้นะคะคือเป็นมีความรู้สึกที่ว่าดูแล้วโปร่งตาดีดูแล้วให้ความสบายใจดีบอกไม่ถูกนะคะเพื่อนๆก็เลยนำภาพนี้หรือว่าถ่ายภาพนี้กลับมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ไปส่งน้องๆเพื่อนๆที่เลิกงานเสร็จนะคะก็กลับมาถนนเส้นนี้นะคะ B64 นะคะก็อากาศไม่ค่อยดีอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะก็ฝนโปรยทั้งวันเลย ช่วงหลังๆนะคะก็จะมีฝนตกบ่อยทีเดียวเลยนะคะก็ดีสำหรับชาวเกษตรกรนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพื้นดินแห้งมากๆฝนตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะหลังจากนั้นก็มีแดดประมาณ2วัน3วันแล้วก็มีฝนตกอีกนะคะอย่างนี้ก็คือจะทำให้สภาพภูมิอากาศของเราดีมากๆเพราะว่าไม่แห้งจนเกินไปและจะทำให้ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วถ้าฝนตกออกบ่อยๆอย่างนี้นะคะเราก็จะได้เก็บเห็ดเร็วๆด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วเห็ดของเราก็จะออกง่ายด้วยนะคะถ้าแห้งมากเกินไปนะคะมีแต่แดดเห็ดก็จะไม่ออกเลยนะคะอย่างทางอื่นเห็ดออกได้เก็บกันแล้วตามที่เห็นเพื่อนๆลงในคลิปนะคะแต่ว่าทางนี้คือพื้นดินแห้งมากๆนะคะยังไม่เห็นเห็ดเคยไปดูแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ไปดูอีกทีก็จะรอให้คาดว่าเดือนหน้าปลายเดือนหน้าทางนี้คิดว่าเห็ดคงจะออกให้กับพวกเราได้เก็บกันนะคะก็ทางอื่นสำหรับทางอื่นเห็ดออกก็คงจะเป็นพื้นที่ที่ชุ่มฉ่ำนะคะฝนตกบ่อยแล้วก็ใต้ดินนะคะก็จะมีน้ำขังนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เดินทางมาเส้นเดิมนะคะทางไปนี้ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินไอศครีมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแวะหรือเปล่านะคะก็เดินทางมาเส้นเดิมนะคะเราก็จะเห็นได้บ่อยๆครั้งนะคะถ้าน้ำปั่นไม่ได้ไปเที่ยวน้ำปั่นก็จะได้ถ่ายคลิปในการขับรถไปทำงานแล้วก็กลับบ้านหรือว่าในบริเวณใกล้ๆที่ทำงานเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามน้ำปั่นชาแนลนะคะสาวแปมคนโก้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสาวแปมน้ำปั่นนะคะก็จะตามเพื่อนๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเช่นกันนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ชมบรรยากาศสวยๆกับน้ำปั่นนะคะ